นี่ขึ้นสะพานใหม่แล้วเปิดวันแรกครับแต่ไม่เป็นพิธีการตะกี้ป่ะใช่ไงไม่รู้เหมือนกันก็เนี่ยที่ตำรวจผ่านทุกวันแหละวันนี้รถเข้าได้นะฮะดูที่มีสีแดงกับสีขาวคนก็จะไปเที่ยวทะเลกันแล้วตรงนี้อันตรายเอากุ้งเราอันตรายครับไม่อันตรายใครจะไปทางใหม่ทั้งนั้นใครลงน้ำไปได้เด็กสะพานเรียบทะเลใครลงน้ำสายใหญ่เป็นยังไงแล้วมีจระเข้ไหมลองดูมองตาเตียถนนใหม่ขาวจั่วเลยถ้าอย่างนี้ก็ได้กลับบ้านเส้นใหม่ทุกวันแล้วจ้องไปข้างเลยไม่มีอะไรมีแต่ทะเลกูนี่เล็บกูครับอันนี้เล็บเอาทิ้งตรงไหนไปทิ้งตรงไหนทางมันโค้งเนี่ยเปิดไม่เป็นทางการวันแรกตะกี้เนี่ยที่มีขบวน17 กันยา460นะได้เลิกมาวิ่งเลยวันแรกเลยคืนน่ะจะสวยเปิดไฟทุกระยะนะนี่เปิดแล้วนะลองเปิดด้วยเดี๋ยวไปออกมีที่จอดพักรถนี่ไงด้านขวาเนี่ยด้านขวาเห็นไหมมันส่องให้ดูดิมีที่จอดพักรถเห็นยังอยู่เทิร์นแล้วพักรถได้กูลืมไปเอาทะเลอยู่ไหนถ่ายรูปกันเดี๋ยววันนี้นี่จะพักรถกูทะเลอยู่ไหนอ่ะทะเลอยู่ไหนกูรู้จะไปดูทะเลไปลงไปดูนี่สะพานใหม่เลยแหละดูทะเลไม่ต้องลงหรอกอะไรไม่ลงแค่เปิดนี่อ่ะเปิดนี่ดูทะเลไม่มีน้ำเลยวันนี้อากาศนี่ก็พอน้ำกลายเป็นน้ำแข็งไม่ใช่น้ำกลายเป็นขี้โคลนน้ำเพราะว่าน้ำเอาใส่รองเท้าแล้วครับน้ำกลายเป็นหนูไปใส่รองเท้าน้ำกลายเป็นน้ำแข็งเหรอไม่ใช่เป็นขี้เลนเอาเปิดพอดีช่วงนี้เป็นช่วงของน้ำลงน้ำกลายเป็นขี้เลนทำไมเพราะว่าใส่รองเท้าใส่รองเท้าก่อนนี่แต่เลนใส่รองเท้าก่อนแต่ทางสวยมากฮะก็เปิดวันแรกฮะไม่ประกาศไม่อะไรด้วยนะแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวถ้าน้ำขึ้นนะจะสวยมากเพราะว่าตรงเนี้ยเขาทำเป็นเนี่ยเว้นช่วงให้ แล้วก็ตีเส้นสำหรับรถจอดอย่างเงี้ยเนี่ยจอดไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยเลยแล้วก็กลับเข้าไปในเมืองที่ผมวิ่งมาเมื่อกี้ส่วนด้านเนี้ยที่ตรงไปเนี่ยก็ไปออกบ้านผมพอดีเลยก็เดี๋ยววันนี้จะลองกลับบ้านเส้นใหม่ดูประเดิมหลานตื่นเต้นมากใครชอบบอกเรื่อยเดี๋ยวต้องพามาดูจับหอยแครงก็จะเห็นมีเลนก็